สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยครับวันนี้พบกับผมนายอาร์มนะครับและวันนี้เรายังอยู่ที่งาน BlizzCon 2016 ครับคุณผู้ชมครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าทีม Overwatch ทีมชาติไทยของเราได้ผ่านเข้ารอบคัดเลือกได้มาเล่นที่อเมริกาด้วยนะครับถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีทีเดียวครับในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับน่าเสียดายที่ว่าไปต่อในเมนสเตจไม่ได้นะครับแต่ว่าโชว์ฟอร์มได้ดีแล้วก็เป็นที่รักของต่างชาติมากๆเลยนะครับวันนี้ครับเป็นโอกาสดีนะครับผมมีโอกาสนั่งสัมภาษณ์ทีมชาติไทยนะครับทั้งแผงเลยทีเดียวนะครับวันนี้เราจะมาดูกันว่าพวกเขาเป็นใครมาจากไหนนะครับแล้วก็รู้สึกยังไงกับการแข่งขันครั้งนี้บ้างครับสวัสดีครับชื่อพุทธครับผมชื่อในเกมโอพุโตครับตำแหน่ง DPS ครับผมครับชื่อไก่ครับเล่นตำแหน่งแทงครับชื่อนิวครับในเกม s อ n r ครับตำแหน่ง DPS ครับโอเคชื่อมิกกี้ครับเล่นตำแหน่งอะไรครับในรายการนี้เล่นแทงครับคือลอสฮะก็เล่นตำแหน่ง3ตอนนี้ชื่อพีทครับตำแหน่งเล่นซับทัวร์นี้เล่นซับทัวร์หน้าอาจจะย้ายไปเล่นแทงทีมกำลังหารือกันอยู่คือ เอาจริงๆนะโดนบังคับให้ทำคือพวกผมไม่ได้อยากทำหรอกรู้ตั้งแต่ตอนที่เข้าสตูดิโอแล้วครับว่ามันต้องออกมาเป็นอย่างนั้นแน่นอนอะแต่ก็เขาบอกให้ทำอะเขาไม่ได้บอกให้เขียนท่าเองด้วยนะเขาบอกว่าเนี่ยกอดคอแล้วก็เนี่ยขยับตัวให้มันแฮปปี้โอเคงั้นโยกก็ได้วะโยกโอเคมันเลยออกมาเป็นลูกเสือครับคือตอนนั้นมันมีหลายแพทเทิร์นแล้วเขาบังคับเรากอดคอกันเราไม่ได้เป็นคนคิดนะแล้วเราไม่รู้เขาบอกว่าทำให้มันสนุกหน่อยแล้วก็สนุกยังไงวะเราก็เลยโยกแม่งเลยไม่รู้ครับผมพูดตามที่คิดได้ตอนนั้นนะครับเขาให้ยืนนิ่งๆนะเขาก็ถามนะว่าเนี่ยคุณรู้สึกยังไงที่ได้เป็นตัวแทนทีมชาติเงี้ยผมก็นึกไม่ออกที่ไหนผมนึกถึงคำอะไรผมพูดไปงั้นนะให้ผมพูดอะไรนะผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมพูดอะไรแต่ผมไม่ได้พูดว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกผมคิดว่าน่าจะมีแพ้บ้างอ่ะคือผมก็นะก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นอ๋อใช่ประโยคนั้นก็ผมก็ตอบไปตามก็เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงครับว่าทีมเรามารวมตัวกันยังไงมันก็ประมาณนั้นครับแต่เขาตัดผมซะเยอะเลยมันเลยออกมาแค่นั้นไงเล่นเองเล่นโดยสัญชาตญาณชอบเล่นกล้องอยู่แล้วคือเราเห็นเหมือนมันมีทีวีอยู่แล้วเราเห็นแบบว่าเขาถ่ายถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเห็นว่าเฮ้ยเห็นอ่ะเหมือนเห็นอ่ะก็เลยแบบเล่นกล้องอะไรเงี้ยอย่างที่บอกครับมันจะมีเห็นนิดๆหน่อยๆครับว่าแบบเห็นว่าแบบเฮ้ยมันมาแล้วเราก็เฮ้ยพร้อมกันนะอะไรแบบเนี้ยเล่นกล้องขำๆกันไปฮะไม่อยากเครียดประมาณนั้นมิกกี้มั้ง มิกกี้ครับมิกกี้ทำไมมันชอบทำอะไรบ้าๆคือเรื่องอะไรมันก็เอาให้หาได้คือเดินไปคุยกับสตาฟเงี้ยมันก็หาสตาฟเฉยสตาฟก็งงหาอะไรวะเนี่ยเวลาเขาพูดอะไรรีแอคชั่นเขาจะแบบชัดเจนมากแล้วพอเขาหาแบบเหมือนคนบ้ามันบ้าไปเลยมันไม่ได้หาเฉยมันบ้าเลยพี่มันชอบกวนตีนคนอื่นอะไรง่ายชอบแบบกวนหนักมากก็แบบคิดดูว่าขณะจะขึ้นเวทีอ่ะคือกลัวเพื่อนไม่ขำไงก็ตกเวทีโชว์ให้เพื่อนดู เล่นตลกคนเดียวครับคนเดียวมันตลกปะไม่ตลกแสดงว่าทุกคนเป็นตัวฮาหมดเลยเพราะผมเล่นอะไรเขาก็ขำผมก็ไม่รู้เหมือนกันบางทีเขาขำอะไรกันวะ บางทีมุกไม่ฮาด้วยซ้ำคนอื่นขำผมก็เลยโอเคขำด้วยก็ได้วะตอนสกิมก็ถ้าที่ดูก็จะมีแบบว่าแผนคอมโบซาเลียกับเทเซอร์แล้วก็ริปเปอร์กับอานาครับแต่ว่าทีมเราเหมือนโลจะไม่ค่อยลงรอยเท่าไหร่จริงๆอันนี้ก็ใช้ได้ฮะแต่เขาคิดว่าเรายังไม่จัดพอก็เลยยังไม่ได้หยิบมาเล่นนะก็เลยเอาตัวที่ว่าเราซ้อมเนี่ยแล้วแบบรู้สึกว่ามันจัดจริงๆสู้ทีมอื่นได้ก็เลยเอามาเล่นนะแผนน่ะพอเราจะใช้แผนอะไรสักแผนหนึ่งอ่ะเราต้องดูก่อนว่าความถนัดของแต่ละคนมันได้ไหมคือแผนบางแผนเซตมาสดิบดีเลยแต่ว่าฮีโร่มันไม่ลงกับคนก็ทำให้แผนนั้นก็ต้องตกไปคือส่วนมากเราจะเรียกว่าแผนที่เราจะหยิบมาใช้ได้จริงก็คือก็ต้องตามฮีโร่พูลของคนในทีมซึ่งตอนนี้คิดว่าเรากำลังเวิร์กกับเรื่องนี้กันอยู่มันแปลกใหม่มากเลยเพราะว่าปกติเราเล่นที่ไทยเนี่ยเราไม่ค่อยแพ้เท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยรู้ว่าตัวเองพลาดอะไรบ้างพอมาเจอของจริงก็รู้สึกว่าตัวเองแบบยังเก่งไม่พอเราแพ้เขาเพราะว่าแผนเรามีจำกัดอย่างที่พูดบอกคือแผนเรามันพอมันมีจำกัดปั๊บเนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยเขามีแผนที่เยอะแล้วเขาเตรียมมาเคาน์เตอร์เราเต็มที่เลยแต่แผนเราเนี่ยพอมันมีเท่านี้เนี่ย
เราก็ไปต่อไม่ได้เพราะมันติดเรื่องฮีโร่พูล อาจจะมีการสลับโลกัน มีการอัปเกรดทีมขึ้นมา มีการทำทีมให้มันมีความเป็นมืออาชีพมากกว่านี้ ไม่ใช่แบบตามใจตัวเอง เพราะว่าถ้าเราอยากจะชนะมันก็ต้องทำอะไรให้มันเป็นระบบมากขึ้นครับผม ไม่ค่อยได้ซ้อมนะจริงตอนแรกก็เล่นพวก DPS Ripper อะไรพวกเนี้ยปกติ แต่พอมานี่ก็ได้เล่นเหมยเยอะขึ้น ก็คือมาซ้อมที่นี่ ใช่มาซ้อมที่นี่ ก็เยอะอยู่ครับเพราะปกติเล่น DPS เนี่ยมันจะอยู่ข้างหน้าจ๋าเลยแต่พอเล่นซับเนี่ยต้องอยู่หลังจ๋าเลยในช่วงแรกๆนี่แบบโอ้โหเป็นซับที่อยู่หน้าแท้งอะ แบบเรื่องการวางโพซิชันแล้วก็เรื่อง mindset ในการคิดอะเพราะปกติอะ DPS มาใช้ก็คือการเข้าไปฆ่าหรือทำอะไรใช่ป่ะแต่ว่าเป็นซับเนี่ยนอกจากจะช่วยฆ่าหรืออะไรก็ตามแต่ต้องช่วยเพื่อนด้วย ช็อตคอลเลอร์นะครับเป็นซาวเฟก หลักๆเลยก็เหมือนกับถ้ามันมีอะไรที่มันต้องตัดสินใจแบบเฉียบพลันเช่นการเปลี่ยนฮีโร่หรือแบบจะเข้าทางนู้นเข้าทางนี้กันอะไรกันยังไงอย่างเงี้ยก็จะมีหลายๆปัจจัยที่ต้องคิดแล้วก็ต้องพูดเดี๋ยวนั้นเลยเอาจริงๆเพื่อนๆหลายๆคนก็ยังบอกว่าสั่งเรียบไปนิดนึงใช่อันนี้เป็นเรื่องจริงเพราะว่าปกติเนี่ยเป็นคนที่ใช้คำว่ายังไงใจเย็นตลอดเย็นตลอดยังไงก็เย็น คือเวลาที่จับเกนจิในทัวร์นาเมนต์กับตอนซ้อมจะไม่เหมือนกัน ตอนเล่นจริงๆอ่ะมันจะมีพลังแฝงในสักอย่างออกมาอยากรักษามาตรฐานตัวเองให้ได้ขนาดนี้ การสร้างกำลังใจให้กับคนในทีมครับและเป็นการตอกย้ำว่าสิ่งนี้มันสำคัญนะเราถึงต้องตะโกนว่าเนี่ยมันตอนนี้ก่อนนี่อันนี้ทุกคนฟังเอาตัวนี้ครับมันเลยต้องออกมาเป็นอย่างนั้น มีคนสั่งให้เปลี่ยนเอา ใคร คาร์ลอสบอกว่าเปลี่ยนเป็นริปเปอร์ไหมแม็กคียิงไม่ได้แล้ว ในตอนนั้นเห็นไงว่าถ้าคิดว่าไงว่าถ้าแบบถ้าภาคพื้นดินมันพังหมดอ่ะมันจะเล่นไม่ได้ก็เลยสั่งเปลี่ยนมา เปลี่ยนแล้วเป็นไง เน่ากว่าเดิม เซ็งตั้งแต่คนเล่นยันทีมงานนักพากย์ของไทยตอนนั้นครับที่ว่ารวมถึงเจ้าของสถานที่ด้วยครับเพราะว่าทุกคนเตรียมตัวมาแต่ว่าสุดท้ายไม่ได้แข่งไม่มีภาคด้วย การซ้อมหลักๆก็จะซ้อมในช่วงประมาณหัวค่ำอะครับซ้อมกันถึงแล้วแต่วันนะครับถ้าเกิดว่าวันไหนว่างกันหมดก็ยันตี2ตี3ก็มีครับ คือเล่นโซโล่วันละ8 ถึง 12 ชั่วโมงทุกวันอ่ะก็น่าจะเยอะสุดในทีมเลย เมื่อก่อนนะครับคือเราจะมีทีมสคิมเป็นทีมสิงคโปร์แต่ทีนี้เนี่ยทีมนั้นมันแตกเราก็เลยไม่มีทีมสคิมครับสุดท้ายเราเลยต้อง6คนกดคอมเพลตในการซ้อมแทนครับ โคตรอันนา ใช่ ใหญ่กว่าที่คิด มันเป็นอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นงานเกียงตัวอย่างได้เลยนะเอาจริงๆเพราะมันแบบมันใหญ่มันครบอ่ะ คร่าวๆหมดไปประมาณ550 เหรียญนะตอนนี้ ไม่ใช่ดิ610 เหรียญแล้ว 400 500 กว่าเหรียญนะพี่ ถึง 300 มั้งแต่ถ้าถามว่าโดนยืมไปเท่าไหร่โดนยืมไป1,000 กว่าเหรียญ ใครยืมบ้างชี้เลย มีไก่มีพุทธ คนละ500 กว่าเหรียญ ถ้าเรื่องซื้อของยังไม่โดนเท่าไหร่ แต่ถ้ารวมๆที่เที่ยวอะไรแบบนี้ก็ประมาณรวมๆแล้ว300น่าจะประมาณนั้น นี่น่าจะตัวเลขนี้น่าจะน้อยที่สุดแล้ว น้อยสุดน่าจะน้อยสุดในกลุ่มแล้วเพราะยังไม่ได้ซื้อของอะไรเลย ก็โดนไปประมาณอย่างน้อยๆน่าจะประมาณ700ได้ครับ เสื้อกระเป๋าปาชิมาริเข็มกัดหนังสือไอ้คุกบุ๊กอ่ะของเบอร์วาคามา กระเป๋าหมวกรองเท้า อันนี้ไม่เกี่ยวกับวิคอนนะ ซื้อรองเท้า
แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกค่าเที่ยวของกินคือมันแพงมากครับพี่ ก็ได้เทคนิคการเล่นของตัวแต่ละตัวเยอะมากอะเพราะว่าแบบอะไรที่เราไม่เคยเล่นเงี้ยทางเขาเล่นให้เราเห็นหมดเลย แรกๆไปกับเขาเพราะว่าเขาก็ไม่เคยเห็นว่าเราเล่นอะไรแปลกๆเหมือนกันแต่เราก็ไม่รู้ว่าเทคนิคที่มันซับซ้อนกว่านี้มันมีอะไรบ้างแล้วเราก็ได้มันมาเขาก็ได้เราไปใช่ ได้ความสัมพันธ์การวางตัวในการแข่งขัน สิ่งที่ควรทำในระหว่างการแข่งขันกรอบความคิด แล้วก็การพัฒนาฝีมือตัวเอง แล้วก็ความสัมพันธ์ของคนในทีมครับผม จบทัวร์นี้เชื่อว่าทุกคนได้บทเรียนอันล้ำค่ามา ทุกคนได้ประสบการณ์ทุกอย่างที่จะเอามาสอนตัวเองแล้วก็จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปให้ดีขึ้นอีก ก็จบทัวร์นี้เชื่อว่าทุกคนจะเก่งขึ้นไปแบบระดับก้าวกระโดดสุดๆก็คือคิดว่าถ้ามีทัวร์ไหนมาเนี่ยเป็นทัวร์แบบระดับเอเชียหรืออะไรอย่างเงี้ยเชื่อว่าเราจะทำผลงานได้ดีมากขึ้นก็ฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับ งานใหญ่กว่าที่คิดมากคือเทียบกับพารากอนฮอลล์เนี่ยพารากอนฮอลล์โคตรเล็กเลย เอาประมาณไหนดีอะเทียบกับอะไรดีอะเคยไปศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิติ์ปะแต่เมาอะประมาณนั้นแหละแต่เมาเลย แล้วก็แบ่งอันนี้แค่โซนเดียวแล้วเนี่ยคือมันใหญ่มากอะนี่แค่เฉพาะโซนเดียวแต่ที่รู้สึกจะแบ่งเป็น8โซนใช่ไหมครับและนี่แค่โซนเดียวเดี๋ยวรู้กัน คือมิกกี้เครียดมากอ่ะเห็นคนแล้วถึงกับขนาดบอกว่าถ้าไฟไหม้แม่งจะหนีทันปะวะ คือมันไม่ได้แน่นอนอ่ะคือพอมันใหญ่มากแล้วคนโคตรเยอะแต่มีทางออกแค่นิดเดียวไก่ตื่นยังครับ ตื่นแล้วครับ ไม่ตื่นนะตาไม่ตื่นยังไง ตาไม่ตื่น ไม่แค่คิดถึงเสื้อที่หายไปเฉย เสื้ออะไรหาย เสื้อทีมหายครับหายไปพร้อมกับขยะในห้องครับ คือแม่บ้านเอา คิดว่าแต่ไม่แน่ใจ ไม่จริงโบย โบยแม่บ้านโบยแม่บ้าน มีทางโบยเขาบอกผมพาไปที่เก้าอี้อย่างดีครับ มานี่ของหายไปกี่ชิ้นแล้วไก่ เยอะอยู่อ่ะ มีเวลามีใครมาปะอ๋อหรือว่ามีคนมา อ้าว มีถ่ายรูปด้วย เล่นเกมติงตองกัน